ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไว้แต่งร้านกันกำลังถ่ายรีวิวลูกชิ้นปลากันค่ะของดูดิโอ้ลูกกระจกน่ากินมากเลยมันขาวพอเวลาทอดมันก็เหลืองทองสวยสวยน่ากินซุปเปอร์ซอสแป้งขนมปังญี่ปุ่นละเอียดละอ่อนส่งมาเยอะกินนะจากเชียงใหม่อันนี้น้องไม่ขอน่ารักมากเลยแพ็กเกจจิ้งเขาน่ารักมากถูกจริงน่ารักเป็นที่ถึงที่สุดที่มอนที่เขาแบบว่าท่วมเลยใช่แต่งานขายทั่วแล้วก็ไปซื้อแล้วแบบทั่วยังไม่เปิดก็มีเยอะมากเลยขอบคุณนะคะ